สวัสดีค่ะวันนี้แม่ก็จะมารีวิวของติ่งเกาหลีนะคะวันนี้คลิปอาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่ารีวิวตอนกลางคืนนะคะเป็นสินค้าติ่งเกาหลีราคาถูกๆเลยนะคะเริ่มจากพวงกุญแจเลยนะอันนี้เป็นชิ้นละ10 บาทนะคะพวงกุญแจมีหลายแบบนะคะสั่งได้เลยนะคะเลือกเมมเบอร์เลยแล้วเดี๋ยวจะคะไปให้นะคะอันนี้เป็นแบมเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็มีแล้วก็จะเป็นแบบพวงกุญแจหัวโตแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะอันนี้เป็นแบมแล้วก็จะมีเมมเบอร์คนอื่นด้วยนะคะมีจินยองนะคะแล้วก็เป็นยุกยอมของก็อตเซเว่นนะคะมาร์คแล้วก็จะเป็นแจ็คสันนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้ JB มีเป็นยองแจด้วยนะคะก็จะคะมีหลายแบบนะคะชิ้นละ10 บาทเท่ากันของ BTS ก็จะเป็นแบบค้าเหมือนกันรวมครบเมมเบอร์นะคะอันนี้เป็นของ BTS ก็จะมีเป็นแบบหยักนะคะหยักหัวโตชิ้นละ10 บาทสำหรับพวงกุญแจก็สามารถดูแบบได้ที่ Facebook น้องขุนพลนะคะแต่ว่าบางทีแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะก็จะไม่ได้ฟิกนะอันนี้เป็นเป็นเข็มกัดนะคะเข็มกัดจะมีเฉพาะก็อตเซเว่นนะคะขนาดประมาณนี้ถ้าเกิดเทียบกับมือนะคะชิ้นละ10 บาทเท่านั้นนะคะก็จะมีเป็นลายรวมก็อตเซเว่นแล้วก็จะเป็นแยกเมมเบอร์เดี่ยวให้นะคะอันละ10 บาทค่ะมานะคะเป็นปากกาหมึกเจลนะคะแท่งละ15 บาทก็เดี๋ยวจะให้ดูที่หัวหมึกปากกาเป็นแบบนี้นะคะเป็นเส้นเล็กนะสีน้ำเงินนะคะมีลาย BTS แล้วก็เป็นมีก็อตเซเว่นนะคะแล้วก็วันวันเนาะเป็นแบบนี้นะคะแท่งละ15นะนี่เลยค่ะจะเป็นด้ามสีดำแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดก็15 บาทเหมือนกันมีเป็นลาย BTS นะคะแล้วก็จะเป็นของก็อตเซเว่นลายใหม่แบบนี้นะคะ15ชิ้นละอันละ15 บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นการ์ดแข็งนะคะการ์ดแข็งก็แผ่นละ15 บาทเหมือนกันอันนี้ด้านหน้านะคะเป็นลายรวมก็อตเซเว่นและอันนี้เป็นด้านหลังเป็นชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเขานะคะแล้วก็จะมีเป็นแยกเมมเบอร์ของก็อตเซเว่นก็มีครบทุกคนนะคะมี2 วงก็คือก็อตเซเว่นแล้วก็ BTS นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะแผ่นละ15อันนี้เป็นของ BTS นะคะก็มีหมดเลยแล้วก็มีเป็นลายรวมด้วยนะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะแบบ15 บาทนะคะจะพยายามลงรูปไว้ใน Facebook น้องขุนพลทั้งหมดนะคะต่อไปเป็นภาพเล็กนะคะขนาดโฟโต้นะก็มีของ BTS อย่างเดียวนะคะเป็นเมมเบอร์เนาะอันนี้ก็น่าจะมีครบทุกคนนะคะแผ่นละ10 บาทเนาะก็ลงรูปไว้ให้ Facebook แล้วเหมือนกันก็เข้าไปดูได้นะคะจะมีกระดาษโน้ตด้วยนะคะเป็นของจองกุ๊กเนาะราคาชิ้นละ25 บาทเป็นแบบแพ็คนะคะต่อมานะคะก็จะมีเป็นภาพขนาดกลางแบบนี้แผ่นละ20 บาทนะคะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะอันนี้เป็นแบบ10 บาทนะคะเทียบกันแต่ว่าขนาดกลางนี้มีแต่ก็อตเซเว่นนะคะตอนนี้เหลือไม่ครบเมมเบอร์นะมียองแจมีจินยองนะคะมาร์คแค่นี้นะคะเหลือ3 คนเนาะแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นตารางสอนนะคะมีลายมาร์กแล้วก็แบมนะคะชิ้นละ20 บาทตารางสอนค่ะต่อไปเป็นพัดราคา35 บาทนะคะอันนี้เป็นพัดแบบพับนะอันนี้เป็นลายก็อตเซเว่นนี้แค่2 ลายนะคะมีก็อตเซเว่นแล้วก็อันนี้เป็นของ BTS นะคะเป็นแบบนี้35 บาทค่ะกับอย่างอื่นในร้านได้เนาะอย่างละ35 บาทเท่ากัน3 ชิ้น100นะคะแล้วก็จะมีเป็นเนมแท็กนะคะเนมแท็กอันนี้ราคาชิ้นละ40 บาทนะคะเป็นลายI loveก็อตเซเว่นอย่างเดียวเลยสีดำนะคะแบบนี้40 บาทค่ะอันนะคะเป็นไอลิงนะคะอันละ35 บาทเหมือนกันนะคะเป็นลายมาร์กนะคะเหลือแต่มาร์กอย่างเดียวเนาะแล้วก็จะเป็นโลโม่นะคะโลโม่ก็กล่องละ60 บาทนะคะข้างในมี30 แผ่นเมมเบอร์ของก็อตเซเว่นครบคนนะคะอันนี้เป็นชื่อมียองแจนะคะมีมาร์กนี่เป็นลายของแจ็คสันอันนี้ด้านหลังนะคะJB ก็มีนะคะยุกยอมก็จะประมาณหน้าปกกล่องก็จะประมาณแบบนี้นะคะจินยองเนาะแล้วก็มีลายรวมของก็อตเซเว่นด้วยนะคะเป็นลายใหม่ตอนนี้เลย Eye on You นะคะแล้วก็มีของ BTS ด้วยนะคะตัวนี้ BTS เป็นแบบลายรวมแล้วก็เมมเบอร์เดี่ยวมีแค่ตอนนี้เหลือจองกุ๊กแล้วก็จินนะคะ2 แบบเนาะกล่องละ60 บาทค่ะแต่เป็นกระเป๋าดินสอนะคะเป็นหนังสีดำนะเป็นแบบซิปด้านบนนะคะอันนี้เป็นกันน้ำได้เนาะราคาชิ้นละ70 บาทนะคะกระเป๋าแบบยาวมีลาย BTS นะคะแล้วก็เป็นของก็อตเซเว่นนะคะก็อตเซเว่นจะมีลายเซ็นด้วยเนาะ70 บาทค่ะแล้วก็จะเป็นกระเป๋าใส่ตังเหรียญอันนี้แบบไซส์เล็กนะคะเป็นขนาดตังเหรียญถ้าเกิดแบบอันนี้เป็นใส่ดินสอที่รีวิวเมื่อกี้70 บาทถ้าตังเหรียญเนี้ย35 บาทนะคะเป็นขนาดนี้เลยมีของก็อตเซเว่นนะคะ
แล้วก็จะมีเป็น BTS นะคะแล้วก็ Blackpink มี3ลายค่ะ35 บาท3ชิ้น100ก็เป็นกระเป๋าใส่ตังเหรียญแบบลายหน้าคนนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อเป็นPVC นะคะกันน้ำเนาะชิ้นละ50 บาทเหลือแค่ลายมาร์กอย่างเดียวนะคะแบบนี้เลย50 บาทนะคะชิ้นใหญ่อันนี้น่ารักมากคุ้มนะคะอันนี้เป็นแบบหนาเลยนะคะเป็นวัสดุเนื้อดีนะคะต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าดินสอหรือว่าใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะขนาดประมาณนี้เนาะอันนี้เทียบกับมือนะคะก็ใส่เป็นปากกาดินสอได้นะคะแล้วก็ใส่ของได้อันนี้มีจินนะคะของ BTS จะไม่ครบคนนะคะอันนี้จองกุ๊กเนาะแล้วก็มีรวมวรรณวรรณแบ็คพิงค์นะคะแบ็คพิงค์มีลายรวมด้วยแล้วก็ลายรวมก็เซเว่นนะคะแบบนี้ลายก็จะคะไปนะคะบางทีเนี่ยลงรูปไว้แต่ว่าอาจจะไม่มีลายนั้นหรือจะหมดก็จะเป็นได้ลายอื่นแต่ว่าถ้าเมมเบอร์ก็จะเป็นเมมเบอร์คนเดียวแต่ว่าเปลี่ยนลายอย่างเงี้ยนะอันนี้35 บาทค่ะก็ยังอื่นได้นะคะที่35เหมือนกัน3ชิ้น100อันนี้ยองแจเมมเบอร์ของก็เซเว่นจะครบคนนะคะมาร์คอันนี้ก็เป็นมาร์คกับแจ็คสันนะคะมีแจ็คสันเดี่ยวนะคะยุกยอมแล้วก็อันนี้เป็นจินยองนะคะแล้วก็แบมแบมก็มีเหมือนกันเนาะแบบนี้นะคะอันนี้35 บาทนะคะแล้วต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าตังแบบนี้นะคะขนาดใหญ่เนาะเดี๋ยวแม่จะรีวิวเปิดให้ดูอีกทีนึงอีกคลิปนึงนะคะอันนี้ชิ้นละ90 บาทนะคะเป็นซิปสีแบบนี้เนาะแล้วอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์แบบพับอันนี้ใส่แบงค์ได้นะคะราคาชิ้นละ150 บาทนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าดินสอเล็กอันนี้เป็นแบบใสนะคะมีหลายสีเลยนะคะแบบนี้ดีมากเลยนะคะเป็นสกินเป็นพิมพ์ลายก็เซเว่นนะคะก็จะมีสีส้มนะคะสีชมพูอ่อนอันนี้เลือกสีได้นะสีเหลืองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดหมดแล้วอาจจะได้เลือกสีอื่นแทนไปนะคะอันนี้สีน้ำตาลสีเขียวสีฟ้าชมพูเข้มนะคะแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นแบบอันนี้ราคาชิ้นละ15 บาทนะคะส่วนอันนี้90อันนี้150บอกแล้วเนาะอันนี้อันละ20 บาทนะคะลายมันจะเท่ากับอันนี้เลยแต่อันนี้เป็นลายหน้าคนนะคะอันนี้20 บาทเป็นแบบใสมีหลายสีเหมือนกันเนาะมีน้ำเงินส้มเขียวชมพูตามนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าใส่ตังเหรียญอีกเหมือนกันนะคะขนาดเท่ากันกับอันนี้แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นแบบพิมพ์ลายเป็นผ้านะคะผ้ากันน้ำเนาะก็ราคาชิ้นละ30 บาทนะคะนี่เลยเป็นลายรวมก็เซเว่นนะคะแล้วก็เมมเบอร์เดี่ยวก็มีแบบประมาณแบบนี้นะคะ30 บาทค่ะต่อไปเป็นพัดหัวโตนะคะเมมเบอร์ของก็เซเว่นครบคนนะคะแต่ว่าวงอื่นยังไม่มาเนาะอันละ40 บาทนะคะเป็นพิมพ์ลายหน้าเดียวนะคะครบคนเลยอันนี้แจ็คสันนะคะมียองแจข้างล่างมีเป็นพี่มาร์คแล้วก็มีเป็นจินยองด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกตะกร้าหนึ่งนะคะอันนี้อันละ40 บาทเนาะอันนี้ JB นะคะยุกยอมข้างล่างก็จะเป็นแบมแบมนะคะส่วนเป็นพัดกลมแบบนี้นะคะพัดกลมก็จะอันละ35 บาทค่ะอย่างอื่นได้3ชิ้น100นะในราคาที่เท่ากันนะคะแจ็คสันมาร์คจินยองนะคะแล้วมันจะมีวงอื่นด้วยนะถ้าเป็นของพัดกลมนะคะมีวรรณวรรณมี BTS ด้วยนะคะอันนี้ก็ BTS แยกเมมเบอร์เดี่ยวจะมี V นะคะหรือ V ซูก้านะคะประมาณนี้35 บาทค่ะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นหมอนนะคะแบบเป็นถอดปลอกซักได้นะคะเพราะว่ามันจะมีซิปอยู่ด้านล่างตรงนี้นะอันนี้ลายรวม BTS นะคะราคาใบละ170 บาทนะคะใบโตนะคะ1ได้เลยหรือว่าเอาไปกอดก็ได้เนาะแล้วก็จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะหรือก็อันนี้เป็นลายรวมก็เซเว่นแล้วก็ที่เหลือเมมเบอร์เดี่ยวก็คือพี่มาร์คนะคะของก็เซเว่นค่ะต่อไปเป็นโปสเตอร์8 แผ่นนะคะอันนี้เป็นแบบแผ่นใหญ่เลยเนาะข้างในมี8 แผ่นนะคะแพ็คละ100 บาทเหลือแต่ BTS วงเดียวนะคะก็เซเว่นหมดส่วนอันนี้เป็นแฟ้มนะคะแฟ้มขนาด A4 นะคะชิ้นละ50 บาทนะคะแฟ้มอันนี้ก็เป็น BTS นะคะแล้วก็เป็นลายก็เซเว่นแบบใหม่น่ารักมากเลยนะคะอันนี้ขายดีเลยแล้วก็เป็นแบมแบมเดี่ยวแล้วก็เป็นยุกยอมนะคะแบบนี้เนาะนี่นะคะอันนี้แผ่นละอันละ50 บาทนะคะด้านล่างลงมานี้เป็นภาพใหญ่นะคะเป็นขนาดใหญ่ขนาดนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นยองแจแล้วก็จะเป็นมาร์กนะคะเดี๋ยวจะลงรูปไว้ใน Facebook น้องขุนพลนะคะภาพใหญ่นี้35 บาทเนาะส่วนสมุดนี้เล่มละ60 บาทนะคะข้างในเป็นแบบมีเส้นนะคะมีก็เซเว่นอย่างเดียวอันนี้เป็นด้านหลังอันนี้เป็นด้านหน้านะคะเดี๋ยวแม่จะรีวิวเปิดให้ดูอีกคลิปหนึ่งเนาะให้ดูด้านในนะคะส่วนด้านล่างนะคะลงมาก็จะเป็นอันนี้ที่ขั้นหนังสือนะคะกล่องละ90 บาทเนาะอันนี้เป็น BTS นะคะมีพี่มาร์คแล้วก็เป็นยุกยอมนะคะแบมแบมแล้วก็เป็นลายรวมก็เซเว่นนะคะแบบนี้90 บาทเนาะผ้าปิดจมูกนะคะมีก็เซเว่นอย่างเดียวนะคะ35 บาทนะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นสร้อยแบบแบนนะคะคือจี้มันจะเป็นแบบแบนมี2แบบก็คือพี่มาร์คแล้วก็แบมแบมนะคะค่ะบอกราคาผิดนะผ้าปิดจมูกนะคะ40 บาทแล้วก็เป็นสร้อยแบนแบบนี้นะคะจี้แบนลายสวยมากนะคะอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวสว่างตอนกลางวันแม่จะรีวิวให้อีกคลิปนึงนะคะอันนี้อันละ60 บาทนะคะแล้วก็จะเป็นสแตนดี้หัวโตชิ้นเล็กนะคะครบวงของ GOT7 เนาะราคาอันละ50 บาทนะคะสแตนดี้นะแล้วก็ธงก็จะมีลายรวมของ GOT7 นะคะมีแบมเดี่ยวแล้วก็มีมาร์คเดี่ยวนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น BTS วันนะคะธงนี้อันละ60 บาทนะคะแล้วก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะมีของวันGOT7 นะคะลายใหม่เลยน่ารักมากนะคะแล้วอันนี้แบ็คพิงค์ตัวนี้เป็นของทวายนะคะกล่องละ115 บาทค่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็เข้าไปดูรูปภาพได้ที่ Facebook ชื่อน้องขุนพลนะคะแล้วก็สั่งได้ทางอินบ็อกซ์หรือว่า LINE นะคะซึ่งจะพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะไม่รับจองไม่รับผ่อนนะคะรับโอนธนาคาร Wallet แล้วก็พร้อมเพย์เท่านั้นนะคะแบบมีหลักฐานเท่านั้นด้วยเนาะส่งไปรษณีย์อย่างเดียวนะคะถ้าเกิดสงสัยยังไงก็อินบ็อกซ์มาถามได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ